ความมหัศจรรย์แห่งอารยธรรมอียิปต์โบราณเป็นสิ่งที่ไม่ว่าใครก็สัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่ที่ปรากฏให้เห็นผ่านโบราณสถานและโบราณวัตถุในรูปแบบต่างๆและอยากที่จะศึกษาค้นคว้าอนุรักษ์เอาไว้หรือแม้แต่ครอบครองเป็นเจ้าของมีทรัพย์สมบัติมีค่าขององค์ฟาโรห์จำนวนมากที่ถูกส่งออกไปต่างประเทศมีทั้งที่ลักลอบซื้อขายจนกลายเป็นสมบัติส่วนตัวหรืออาจนำไปจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ต่างๆทำหน้าที่เป็นทูตวัฒนธรรมอย่างเป็นทางการในฐานะของขวัญของกำนันจากรัฐบาลอียิปต์คลิปนี้อับดุลเฮทูบได้รวบรวมเอา6อนุสรณ์สถานอียิปต์โบราณขนาดใหญ่ที่ถูกย้ายไปต่างประเทศพร้อมเหตุผลที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเสริมด้วยเทคนิคการขนย้ายที่ไม่ธรรมดาไปติดตามกันครับและก่อนที่เราจะเจาะลึกเข้าสู่เนื้อหาในคลิปนี้เราขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ Toyota Fortuner ความไว้วางใจแห่งผู้นำเป็นเจ้าของ Toyota Fortuner วันนี้พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษถึง30 กันยายนนี้ครับ Toyota Fortuner Trust of the Leader 1. เสาโอเบลิสแห่งทีโอโดซิอุสเสาหินแกรนิตสีแดงสูง 25.6 เมตรปัจจุบันตั้งอยู่ที่จัตุรัสสุลต่านอาห์เมดหรือฮิปโปโดมในกรุงอิสตันบูลประเทศตุรกีศูนย์กลางการเมืองการปกครองและสังคมของกรุงคอนสแตนติโนเปิลอดีตเมืองหลวงของจักรวรรดิไบเซนไทน์ต้นกำเนิดของเสาหินนี้สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 18 โดยฟาโรห์ทุตมอสที่ 3 ซึ่งครองราชย์ในช่วง 1425 ถึง 1479 ปีก่อนคริสตกาลเดิมตั้งอยู่ในวิหารคานักในเมืองทิฟก่อนที่ในปี 357 จักรพรรดิโรมันคอนสแตนติอุสที่ 2 จะมีดำริให้ย้ายมายังเมืองอเล็กซานเดรียโดยล่องมาตามแม่น้ำไนล์ในโอกาสเฉลิมฉลองการครองราชย์เป็นปีที่ 20 ของพระองค์เสาหินนี้อยู่ที่อเล็กซานเดรียนาน 33 ปีก่อนที่จะถูกย้ายอีกครั้งโดยจักรพรรดิทีโอโดซิอุสที่ 1 ในปีค.ศ. 390 ไปยังกรุงคอนสแตนติโนเปิลเพื่อนำมาตกแต่งเมืองหลวงใหม่เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นถึงอำนาจและประกาศความยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิโรมันตะวันออกเมื่อแรกสร้างเสาหินนี้เคยสูงถึง 30 เมตรแต่การเคลื่อนย้ายและการติดตั้งใหม่ 2 ครั้งทำให้แตกหักเสียหายไปบางส่วนและมีการแกะสลักบริเวณฐานเป็นเรื่องราวของการมีชัยชนะในการศึกและจารึกถ้อยคำสดุดีจักรพรรดิโรมันเพิ่มเติมเข้าไป 2. เสาโอเบลิสแห่งฟิเลเสาโอเบลิสแห่งฟิเลปัจจุบันอยู่ในส่วนที่คิงสตันเลซี่ซึ่งเป็นสถานที่ส่วนบุคคลของตระกูลแบงค์ในเขตดอร์เซตของอังกฤษโดยเสาโอเบลิสแห่งฟิเลนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของงานสะสมโบราณวัตถุที่วิลเลียมจอห์นแบงค์ว่าจ้างให้นักสำรวจชาวอิตาเลียนขนมาจากอียิปต์เสาโอเบลิสสูง 9 เมตรนี้ใช้เวลาขนย้ายกันนานถึง 6 ปีกว่าจะไปถึงที่ตั้งใหม่ได้สำเร็จในปี 1821 โดยฐานของเสานั้นได้รับความเสียหายขณะเคลื่อนย้ายไปยังริมฝั่งแม่น้ำไนล์และทำให้เสาจมลงในน้ำก่อนจะขนขึ้นเรือข้ามทะเลไปจนถึงอังกฤษแล้วใช้รถบรรทุกปืนใหญ่ขนย้ายต่อไปจนถึงดอร์เซตเสาโอเบลิสแห่งฟิเลนี้มีด้วยกัน 2 ต้นเดิมตั้งอยู่ที่เกาะฟิเลกลางแม่น้ำไนล์ในอียิปต์และถูกขนย้ายจากอียิปต์ออกมา 1 ต้นภาพแกะสลักอักษรฮีโรกริฟิกบนเสาบ่งบอกถึงอายุของมันที่นับย้อนหลังไปได้ถึง 150 ปีก่อนคริสตกาลและตัวอักษรบนเสานี้ยังมีส่วนสำคัญในการศึกษาเกี่ยวกับการอ่านอักษรฮีโรกริฟิกในอังกฤษในช่วงศตวรรษที่ 19 ปัจจุบันเสาโอเบลิสแห่งฟิเลถือเป็นส่วนหนึ่งของคลังสมบัติทางวัฒนธรรมแห่งสหรัฐอาณาจักรภายใต้การดูแลขององค์กรการกุศลเพื่ออนุรักษ์โบราณสถานและโบราณวัตถุอันทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ 3. วิหารทัฟฟาในช่วงทศวรรษที่ 1960 รัฐบาลอียิปต์จัดตั้งเขื่อนอัสวานเพื่อควบคุมระดับน้ำในแม่น้ำไนล์จนเป็นเหตุให้โบราณสถานจำนวนมากในภูมิภาคนูเบียเสี่ยงที่จะจมน้ำจึงขอความช่วยเหลือไปยังยูเนสโกเพื่อขนย้ายวิหารเก่าแก่อายุกว่า 3,000 ปีจากตำแหน่งที่ตั้งเดิมจนเกิดเป็นโครงการช่วยเหลือโบราณสถานนูเบียที่ต้องอาศัยงบประมาณมหาศาลและความร่วมมือจากนานาชาติเมื่อโครงการแล้วเสร็จอียิปต์จึงตอบแทนชาติต่างๆที่มาช่วยงานด้วยการมอบวิหารในภูมิภาคนูเบียที่รอดพ้นจากน้ำท่วมให้กับประเทศต่างๆเป็นการตอบแทนซึ่งประเทศเนเธอร์แลนด์ได้รับวิหารทัฟฟามาไว้ที่ห้องโถงกลางพิพิธภัณฑ์โบราณวัตถุแห่งชาติในเมืองไลเดนเดิมวิหารทัฟฟาตั้งอยู่ที่ป้อมปราการในนูเบียสร้างขึ้นโดยจักรพรรดิออกุสตุส
ในช่วงเวลาที่อียิปต์เป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิโรมันราวศตวรรษที่ 1ซึ่งเป็นช่วงที่เทพเจ้าอียิปต์อย่างเทพโอซิริสอิซิสและฮอรัสได้รับการยอมรับนับถืออย่างแพร่หลายและสะท้อนให้เห็นผ่านการตกแต่งวิหารที่ผสมผสานกับโครงสร้างอาคารอียิปต์ดั้งเดิมและนับตั้งแต่ศตวรรษที่ 13เป็นต้นมาก็มีการดัดแปลงเพื่อใช้เป็นที่พักอาศัยสำหรับคนและสัตว์อีกด้วย 4. วิหารเดนดูวิหารเดนดูนับเป็นวิหารที่ร่วมสมัยกับวิหารทัฟฟาสร้างขึ้นเมื่อ 15 ปีก่อนคริสตกาลในรัชสมัยของจักรพรรดิออกุสตุสแห่งโรมันก่อนที่จะขนย้ายวิหารทั้งหลังมาจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิแทนหรือเดอะเมทในนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาตั้งแต่ปี 1978 โดยมีการจัดสร้างห้องจัดแสดงกระจกขึ้นมาใหม่โดยเฉพาะแม้ตัววิหารจะมีขนาดไม่ใหญ่แต่เต็มไปด้วยรายละเอียดที่น่าสนใจทั้งเสาค้ำยันสไตล์โรมันและงานแกะสลักบนผนังในฐานะวิหารที่สร้างเพื่ออุทิศให้กับเทพต่างๆตามความเชื่อดั้งเดิมและถูกทิ้งร้างไปก่อนจะถูกค้นพบโดยนักสำรวจชาวอเมริกันในช่วงศตวรรษที่ 19ที่พาการสลักชื่อและปีที่เดินทางไปถึงวิหารลงบนผนังของวิหารโดยเป็นการกระทำที่ขาดจิตสำนึกของคนในยุคก่อนซึ่งไม่เป็นที่ยอมรับในปัจจุบัน 5. วิหารเดบอสปัจจุบันวิหารแห่งนี้ตั้งอยู่ในสวนโกเตนเดลามอนตายาเมืองมาดริดประเทศสเปนเป็นวิหารที่สร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ 2 ก่อนคริสตกาลโดยกษัตริย์แห่งเมโรเออาณาจักรแห่งอารยธรรมนูเบียที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของอียิปต์โดยสร้างเพื่ออุทิศให้กับเทพอามุนและเทพีไอซิสและยังมีการตกแต่งก่อสร้างเพิ่มเติมในช่วงเวลาต่อมาที่อียิปต์ถูกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิโรมันในช่วงราชวงศ์ทอเลมีอย่างไรก็ตามวิหารเดบอสถูกทิ้งร้างไปในช่วงศตวรรษที่ 6 หลังภูมิภาคนูเบียเปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์ก่อนที่จะกลายเป็นหนึ่งในวิหารที่เสี่ยงจะต้องถูกน้ำท่วมจากการสร้างเขื่อนอัสวานและมีการขนย้ายมายังสเปนเพื่อเป็นการขอบคุณที่ทางสเปนได้ร่วมบริจาคให้กับโครงการช่วยเหลือโบราณสถานนูเบีย 6. วิหารเอลิไซปิดท้ายด้วยวิหารเอลิไซสร้างขึ้นโดยฟาโรห์ทุสโมสที่ 3 แห่งราชวงศ์ที่ 18 ในช่วงศตวรรษที่ 15 ก่อนคริสตกาลเพื่ออุทิศให้กับเทพอามุนเทพฮอรัสและเทพีซาทิสตัววิหารเดิมเป็นสถาปัตยกรรมหินตัดที่ตั้งอยู่ระหว่างน้ำตกที่เก่าแก่ที่สุด 2 แห่งของแม่น้ำไนล์ก่อนที่จะถูกขนย้ายมายังพิพิธภัณฑ์ที่จะแสดงงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอียิปต์โบราณในเมืองตูรินอิตาลีเพื่อเป็นของขวัญแสดงความขอบคุณจากรัฐบาลอียิปต์เช่นกัน